มาค่ะพี่น้องยำวุ้นเส้นใส่เส้นวุ้นเส้นลงไปค่ะพี่น้องวุ้นเส้นเส้นใหญ่เนี่ยค่ะนี่เพื่อบ่ต้องเสียเวลาเด้อค่ะพี่น้องน้ำยำคือมีหมูสับแล้วก็พริกกระเทียมชูรสน้ำปลามะนาวซิมแล้วโอเคค่ะพี่น้องรสชาติตามต้องการไปค่ะเทราดไปเลยอยากกินแบบนี้ค่ะมื้อนี้อยากกินยำใส่หอมแดงไปมะเขือเทศปลาหมึกค่ะพี่น้องปลาหมึกหมูยอกุ้งกุ้งเด้งค่ะไปจัดเต็มค่ะแล้วก็ใบต้องโอหรือว่าเส้นหลี่ค่ะพี่น้องต้นใหญ่ๆนั่นแหละค่ะโรยลงไปไปปรุงกันเลยคนกันเลยค่ะมาคนกันเลยค่ะพี่น้องรสชาติหอม หอมบักนาวน้ำยำเขาหอมเครื่องจัดเต็มบ่ต้องข้นหลายค่ะพี่น้องเพราะว่าน้ำยำเขาข้นไปแล้วเครื่องมันได้รสชาติแล้วค่ะลองซิมเบิงกะไปค่ะน่ากินบ่คะไปจัดจานกันค่ะไปค่ะพี่น้องจัดจานกันเลยเทใส่จานจัดจานค่ะอืมไปค่ะเสร็จแล้วไปกินน้ำกันค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะมื้อนี้พามากินยำวุ้นเส้นค่ะพี่น้องโอ้ยอยากกินหลายมื้อล่ะยำวุ้นเส้นวุ้นเส้นเส้นใหญ่ๆค่ะพี่น้องเส้นคือประมาณเส้นนมจีนเฮาไหมค่ะเนี่ยหมูสับกุ้งเด้งแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็หมูยอพริกไทยค่ะพี่น้องมาค่ะมากินน้ำกันค่ะพี่น้องเฮ็ดออกกำลังใหม่ๆที่อันพี่น้องเห็นนั่นล่ะค่ะก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องผู้ใดตามมาก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างค่ะพี่น้องเจอคอมเมนต์เพราะว่าช่วงนี้ไอ้เครื่องบ่ขึ้นข้อความค่ะพี่น้องว่าผู้ใดติดตามมาโน่นนี่นั่นจังซี่บ่ค่อยขึ้นก็เลยบ่เห็นในคอมเมนต์ไว้ก็ติดตามมาก็บ่ได้กลับไปเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่เห็นค่ะพี่น้องถ้าเห็นข้อความสิตามไปค่ะมีเวลาถ้าเจอค่ะพี่น้องมาค่ะมากินน้ำกันหมู่หลายปลาหมึกหมูยออืมหมูสับน้ำผักบ่มีหยังหลายผักสลัดแล้วก็เซลลี่ค่ะพี่น้องใบตองโอต้นใหญ่กับเซลลี่เฮานี่ล่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องมากกินอืมอร่อยไปค่ะมักเส้นในวุ้นเส้นเส้นใหญ่นี่ค่ะพี่น้องเหนียวนุ่มอืมเหนียวนุ่มจริงๆพี่ความมื้อนี้ตั้งกล้องลืมเบิ่งกล้องค่ะพี่น้องบ่รู้ว่ามันสิชัดบ่เป็นมั่วๆเป็นภาพจืดๆจังได๋ดอกค่ะตั้งไปตั้งมาก็ตั้งก็บ่เป็นซะแม่นอืมเหนียว
ขนาดบีบจังซี่ยังบ่ค่อยอยากออกค่ะพี่น้องเส้นเหนียวรสชาติย่ำเปรี้ยวหวานนัวหอมใหม่ขึ้นช่ายค่ะพี่น้องมากขึ้นช่ายอันใหญ่นี่กุ้งหมูยอเนาะมืดมากฝนสิตกอีกแล้วค่ะเผลอแป๊บเดียวอร่อยมากตักล่มตักหอมมะนาวอืมจับปลาหมึกชิ้นใหญ่น้ำยำก็เด่นใส่ตา
จะได้ซื้อมาใหม่อีกอยู่ค่ะพี่น้องเส้นคนเนี่ยเส้นเขาสิออกดำๆเสียบกุ้งเข้าไป4 ตัวใกล้แล้วค่ะใกล้ได้กลับบ้านแล้วรอบเล่นนับมือไว้แล้วค่ะกลับบ้านไปหาพี่แม่ครับใส่มือหยิบกินไปใบตองโอใบตั้งโอก็ใส่หมูสับหลายๆค่ะจัดเต็มเครื่องแน่นมีอย่างอยู่ในตู้เย็นก็จัดไปเอาออกมาใส่อร่อย
เส้นยาวเหนียวนุ่มสะอ่อนเสร็จเส้นวุ้นเส้นเนี่ยเขาจะเป็นเส้นใหญ่กว่าเส้นขนมจีนบางยี่ห้อค่ะพี่น้องลองซื้อมาเฮ็ดกินมั้งแซ่บมักหมดแล้วเดี๋ยวสิได้ซื้อมาใหม่อยู่เดี๋ยวจะหมูสับคำสุดท้ายค่ะสับแซ่บค่ะพี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆข้นแบบปรุงเข้าเครื่องสิบ่ต้องเสียเวลาค่ะพี่น้องปานนั้นเวลาก็หลายแล้วคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องผู้ใดผ่านมาเจอคลิปนี้ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย